ทุกสิ่งอย่างที่เธอส่งมาให้กับฉันมีความหมายข้างในที่ซ่อนอยู่ว่าเธอคิดเหมือนกันโอ้โปรดปล่อยมันออกมาอย่าปล่อยให้ข้างตาให้อยากจะดาวบนฟ้าว่าฉันรักพวกเธอตอนนี้ลง YouTube ไปประมาณ2 อาทิตย์ใช่ไหมว่ามี600,000 คนไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับผมเขาหยุดร้องกันได้แล้วช่วยกันมองแววตาของเธอมาอยู่หลายทีดูอาการที่มีตัวผูกรักกันอาจเพราะคำว่าเพื่อนเท่านั้นที่ขวางกันระหว่างเราในบางครั้งไม่อยากคิดไปเองจะทุกอาการที่เธอส่งมาแต่ที่จะรู้ความจริงว่าเธอคิดต่อกันแบบไหนอย่างที่ข้างในหัวใจไม่เคยอยู่แล้วหรือไม่อาจดูจากแววตาไม่พอจะคิดไปว่าแค่มีในหัวใจตรงกันทุกสิ่งอย่างที่เธอส่งมาให้กับฉันมีความหมายข้างในที่ซ่อนอยู่เธอคิดไม่เป็นโปรดเอ่ยมันออกมาอย่าปล่อยให้ค้างคาให้อยากที่ดาวบนฟ้าว่าฉันรักเธอหัวใจทั้งสองเราแต่ก็มี เปิดเนื้อหนึ่ง โอ้ฉันมีเธอมีโอกาสพูด ทีมงานช่วยเนื้อที่สไลด์ด้วยครับคำว่าเพียงเท่านั้นที่ขวางกันระหว่างเราอีกบางครั้งไม่อยากคิดไปเองจะทุกอาการที่เธอส่งมาแค่ที่อยากรู้ความจริงว่าเธอ